สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการชาวเกษตรอัปเดตข่าวค่ะอัปเดตข่าวสารเป็นประจำกับพวกเรานะคะทุกวันศุกร์เวลา 10 โมงเช้าค่ะวันนี้พบกับดิฉันนะคะรุ่งตะวันพร้อมพาณิชย์ค่ะและดิฉันดาวเรืองทองเชียวค่ะมาพร้อมกับเนื้อหาสาระดีๆด้านการเกษตรและกิจกรรมด้านการเกษตรที่น่าสนใจค่ะท่านผู้ชมค่ะก็สามารถรับชมเราผ่านทาง Facebook กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะนอกจากนี้ค่ะยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารด้านการเกษตรได้ผ่านทางเว็บไซต์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ www.moac.go.th ค่ะและอีก2ช่องทางเช่นเคยนะคะYouTube และ Twitter ค่ะ @moac_thailand ค่ะสถานการณ์ช่วงนี้คงไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะเกี่ยวกับโควิดใช่ไหมพี่นุ้ยค่ะก็คือยังต้องระมัดระวังตัวอย่างเช่นเคยค่ะคือเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆแล้วก็งดไปในที่สุ่มเสี่ยงนะคะใช่ค่ะแม้ว่าช่วงนี้นะคะจะมีข่าวของการที่ประชาชนเข้าไปรับการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่องนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะการที่จะต้องใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็เว้นระยะห่างเนี่ยยังถือเป็นเรื่องที่จะต้องเป็นความรับผิดชอบของสังคมอยู่ร่วมกันนะคะค่ะก็อย่านิ่งนอนใจนะคะว่าเราฉีดแล้วเราไม่ต้องป้องกันตัวเองไม่ได้เพราะว่าถึงแม้ว่าจะฉีดแล้วก็อาจจะติดได้เหมือนกันในช่วงของโรคโควิดใช่ยังมีโอกาสที่จะติดต่อกันได้นะคะใช่ค่ะเพียงแต่ว่าลดผลกระทบของโรคเฉยๆว่าให้แบบเบาบางลงแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่ติดเลยใช่ค่ะเพราะฉะนั้นระหว่างนี้นะคะก็ยังต้องตั้งการสูงอยู่เหมือนเช่นเคยใช่ค่ะเพื่อที่จะไม่นำเชื้อโรคโควิดเนี่ยไปติดทั้งคนในครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงานได้ค่ะมาเริ่มอัปเดตกันที่เรื่องแรกเลยค่ะน้องเน็ตอันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะเมื่อรัฐมนตรีเกษตรค่ะเห็นชอบพิมพ์เขียววิสัยทัศน์5 ล้านพร้อมที่จะเสนอครม.นะคะเพื่อที่จะดันไทยเป็นฮับ5 ล้านโลกค่ะเพราะว่าตั้งเป้าหมายที่จะเจาะตลาด5 ล้าน48 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะโดยความสำเร็จของเรื่องนี้นะคะได้รับเปิดเผยโดยท่านณรงค์ กร พลบุตรค่ะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานคณะกรรมการส่งเสริมสินค้าและผลิตผลการเกษตรมาตรฐาน5 ล้านหรือ5 ล้านบอร์ดนั่นเองค่ะซึ่งท่านณรงค์ กรนะคะได้เปิดเผยว่าดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ลงนามเห็นชอบวิสัยทัศน์นโยบายและแผนพัฒนาสินค้าและผลิตผลการเกษตรมาตรฐาน5 ล้านแล้วค่ะโดยได้สั่งการให้กระทรวงเกษตรเองนะคะเตรียมเสนอครม.ค่ะเพื่อขอความเห็นชอบต่อไปโดยเร็วค่ะซึ่งครั้งนี้นะคะนับเป็นครั้งแรกค่ะของประเทศไทยค่ะที่ได้มีวิสัยทัศน์นโยบายแผนและโครงการในการขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบครบวงจรก็เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมเกษตรอาหาร5 ล้านของไทยนะคะสู่เป้าหมายฮับ5 ล้านโลกค่ะโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยยังได้ย้ำว่าในยุคโควิดเนี่ยเราจะต้องแสวงหาตลาดใหม่ๆสำหรับสินค้าเกษตรและอาหารเพื่อสร้างโอกาสในวิกฤตและตลาด5 ล้านก็คืออนาคตนั่นเองค่ะซึ่งในปี63ที่ผ่านมาค่ะตลาดอาหารและเครื่องดื่ม5 ล้านทั่วโลกเนี่ยมีมูลค่าสูงถึง48 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะโดยมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยปีละ 20%คิดเป็นมูลค่าเพิ่มปีละ 16.8 ล้านบาทค่ะแล้วก็ยังประเมินด้วยว่าในอนาคตเนี่ยจะขยับขึ้นเป็น68 ล้านบาทในอีก5 ปีข้างหน้าด้วยค่ะด้วยศักยภาพของประเทศไทยนะคะในฐานะประเทศผู้ส่งออกสินค้าอันดับ2ของเอเชียค่ะภายใต้ของ5 ยุทธศาสตร์การปฏิรูปภาคการเกษตรนะคะโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะบนความร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมและคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสถาบันมาตรฐานฮาลาลแห่งประเทศไทยค่ะสถาบันฮาลาลสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหอการค้าศูนย์ AIC ค่ะและภาคีทุกภาคส่วนเป็นฐานการขับเคลื่อนสู่เป้าหมายที่เราได้กำหนดไว้ค่ะซึ่งเป้าหมายของไทยค่ะให้เป็นประเทศผู้นำในการผลิตการแปรรูปการส่งออกและพัฒนาสินค้าเกษตรและอาหารฮาลาลค่ะที่ได้รับความเชื่อมั่นนะคะในระดับสากลค่ะเพื่อให้เข้าสู่ตลาดโลกด้วยมาตรฐานฮาลาลไทยค่ะโดยใช้หลักศาสนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะภายในปี 2570 ค่ะผ่านการขับเคลื่อนการดำเนินงานที่กำหนดทั้งหมด5 แนวทางด้วยกันค่ะได้แก่ 1. การเพิ่มศักยภาพหน่วยงานรับรองมาตรฐานฮาลาล
2. การสร้างความเชื่อมั่นให้กับสินค้าเกษตรและอาหารด้วยมาตรฐานฮาลาลไทยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมค่ะ 3. การเสริมสร้างองค์ความรู้ในการผลิตและการบริหารจัดการตั้งแต่ระดับฟาร์มจนถึงผู้บริโภคนะคะ 4. การเพิ่มศักยภาพการตลาดและโลจิสติกส์ค่ะ 5. ยกระดับความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศค่ะ ซึ่งวิสัยทัศน์ดังกล่าวค่ะเปรียบเสมือนพิมพ์เขียวฮาลาลไทยค่ะฉบับแรกที่ถือว่ามีความสมบูรณ์ค่ะประกอบกับเป้าหมายวิสัยทัศน์แผนการปฏิบัติโครงการและงบประมาณเป็นแผนแม่บทสำหรับการพัฒนาอุตสาหกรรมฮาลาลของไทยให้มีศักยภาพค่ะสามารถแข่งขันกับตลาดโลกได้นะคะน้องเน็ตค่ะมาอัปเดตกันที่เรื่องต่อมาค่ะจากกรณีที่กรมวิชาการเกษตรค่ะได้รับหนังสือจากสำนักงานที่ปรึกษาการเกษตรแห่งชาติประจำกรุงปักกิ่งนะคะแจ้งว่าสำนักงานการศุลกากรจีนแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะได้มีหนังสือแจ้งขอสุ่มตรวจประเมินสวนและโรงคัดบรรจุภัณฑ์ผลไม้ทุเรียนลำไยมังคุดและมะพร้าวของไทยค่ะที่ส่งออกไปยังประเทศจีนนะคะทั้งเรื่องของการควบคุมดูแลศัตรูพืชในส่วนของผลไม้นะคะแล้วก็มาตรการควบคุมป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อโควิด -19 ค่ะโดยขอให้ทางกรมวิชาการเกษตรค่ะได้มีการจัดทำแผนนะคะเพื่อตรวจประเมินให้กับเจ้าหน้าที่ของกรมวิชาการเกษตรค่ะปฏิบัติงานได้จริงนะคะให้เห็นในระหว่างการตรวจประเมินผ่านระบบซูมค่ะนอกจากนี้ค่ะทางกรมวิชาการเกษตรค่ะได้เสนอแผนการตรวจสอบประเมินผลของสวนและโรงคัดบรรจุผลไม้ทั้ง4ชนิดค่ะที่จะส่งไปยังประเทศจีนนะคะให้พิจารณาตรวจประเมินในช่วงเดือนกรกฎาคมจำนวน3สวน3โรงคัดบรรจุต่อ1พืชค่ะโดยได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะเตรียมความพร้อมสำหรับการตรวจสอบประเมินสวนและโรงคัดบรรจุก่อนที่ฝ่ายจีนค่ะจะแจ้งผลการพิจารณาแผนการสุ่มตรวจนะคะประเมินสวนและโรงคัดบรรจุตามที่ได้แจ้งไปเมื่อสักครู่ค่ะใช่ค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะสำนักงานศุลกากรจีนค่ะก็ยังได้แจ้งให้ทราบถึงแนวทางการดำเนินงานนะคะกรณีตรวจพบการปนเปื้อนเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะบนบรรจุภัณฑ์สินค้าที่ต้องควบคุมอุณหภูมิความเย็นสินค้าตั้งแต่ออกจากแหล่งผลิตจนถึงผู้บริโภคณด่านนำเข้าค่ะซึ่งถ้าหากตรวจพบนะคะครั้งที่1และครั้งที่2เนี่ยจะมีการระงับการยื่นขอนำเข้าเป็นเวลา1สัปดาห์ค่ะแล้วก็หากตรวจพบครั้งที่3ระงับการนำเข้าเป็นเวลา4สัปดาห์นะคะซึ่งทางกรมวิชาการเกษตรค่ะได้ยืนยันว่าฝ่ายไทยเนี่ยมีการดำเนินการตามแนวทางป้องกันการปนเปื้อนเชื้อไวรัสโควิด -19 ตามข้อปฏิบัติขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ FAO และองค์การอนามัยโลกหรือ WHO ค่ะรวมถึงการย้ำเตือนให้ผู้ประกอบการนะคะดำเนินการตามมาตรการเพื่อควบคุมสุขอนามัยของพนักงานและสิ่งแวดล้อมในสถานที่ผลิตอาหารเพื่อเป็นการป้องกันการปนเปื้อนเชื้อไวรัสโควิด -19 ในสินค้าและบรรจุภัณฑ์อย่างเคร่งครัดด้วยค่ะค่ะก็ถือว่าเราต้องเข้มงวดในเรื่องนี้นะคะเพื่อถ้ามาสุ่มตรวจแน่นอนประเทศไทยเนี่ยมีความพร้อมใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขนิดนึงค่ะว่าผลไม้ทั้ง4ชนิดนี้มีปริมาณแล้วก็มูลค่าส่งออกไปจีนเนี่ยมากน้อยแค่ไหนที่เราจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการเคร่งครัดในเรื่องของมาตรการแล้วก็มาตรฐานต่างๆที่เราได้ตั้งไว้นะคะมาดูตัวอย่างค่ะอย่างทุเรียนนะคะเราส่งออกไปจีนแล้วเนี่ยประมาณ 250,000 ตันมูลค่าส่งออก 31,000 ล้านบาทค่ะลำไยเนี่ยประมาณ 89,000 ตันค่ะมูลค่าส่งออก 3,900 ล้านบาทมังคุดปริมาณ 20,000 ตันมูลค่า 1,600 ล้านบาทแล้วก็มะพร้าวค่ะ 61,000 ตันมูลค่า 1,100 ล้านบาทค่ะซึ่งทั้ง4ชนิดนี้นะคะรวมมูลค่าการส่งออกแล้วเนี่ยเป็นจำนวนทั้งสิ้น 37,800 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะพี่หนุ่ยค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะทางกรมวิชาการเกษตรค่ะก็ยังได้คัดเลือกนะคะสวนและโรงคัดบรรจุทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวแทนนะคะที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมวิชาการเกษตรเนี่ยและมีความมั่นใจค่ะว่าจะผ่านการตรวจประเมินจากจีนไปอย่างไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเราเป็นมาตรฐานเดิมที่เราดูแลกันอยู่ตั้งแต่แรกๆแล้วในเรื่องของทั้งมาตรฐานของการผลิตการบรรจุลงผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะที่จะส่งออกไปยังประเทศจีนนะคะใช่ค่ะแล้วก็ยังเป็นสวนผลิตผลทางการเกษตรที่มีคุณภาพได้มาตรฐานผ่านการรับรองอันนี้ก็คือสบายหายห่วงค่ะ
ว่าไม่มีการปนเปื้อนแน่นอนใช่ค่ะค่ะแล้วก็มาต่อกันที่เรื่องสบายๆชิวๆบ้างเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวบ้างแต่เป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตรค่ะก็จากสถานการณ์ที่มีการคลี่คลายลงนะคะก็จะมีการเปิดสถานที่ท่องเที่ยวบางแห่งเป็นการผ่อนคลายให้ไปท่องเที่ยวกันได้มากขึ้นให้เที่ยวได้มากขึ้นหรือว่าอย่างร้านอาหารเนี่ยก็เปิดให้นั่งทานได้จนถึง5 ทุ่มอย่างนี้เป็นต้นนะคะในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรค่ะกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยก็ได้เตรียมความพร้อมค่ะที่จะยกระดับแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรให้ได้มาตรฐานแล้วก็มีความปลอดภัยสอดคล้องกับยุค New Normal ค่ะก็คือทางรายละเอียดนะคะนายขจรเราประเสริฐค่ะรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะได้กล่าวว่าตามที่อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะมีนโยบายในการส่งเสริมและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยววิถีเกษตรหรือแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนี่ยโดยเพิ่มศักยภาพแก่เกษตรกรให้มีความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวและยกระดับการท่องเที่ยวให้ได้มาตรฐานจึงได้ให้ความสำคัญค่ะในการพัฒนาศักยภาพของเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบงานท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนี่ยยกระดับให้เป็น Smart Officer ด้วยรวมถึงการทำบทบาทหน้าที่ในการเป็นพี่เลี้ยงที่จะให้คำปรึกษาเกษตรกรในการพัฒนาพื้นที่เกษตรของตนเองเนี่ยให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ได้มาตรฐานแล้วก็มีความปลอดภัยค่ะก็ก่อนหน้านี้ค่ะก็ได้มีการจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการนะคะเพิ่มศักยภาพการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรค่ะภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยววิถีเกษตรแหล่งท่องเที่ยววิถีเกษตรให้กับเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบงานโดยตรงในระดับเขตจังหวัดศูนย์ปฏิบัติการศูนย์ขยายพันธุ์พืชค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่ส่วนกลางด้วยนะคะทั้งนี้เนี่ยเขามีการอบรม2 หลักสูตรค่ะเทคนิคที่สำคัญเลยนะคะก็คือหลักสูตรการยกระดับแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรให้เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวปลอดภัยค่ะแล้วก็ยังมีเรื่องของเทคนิคการจัดทำเส้นทางเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยค่ะโดยในการอบรมนะคะก็จะได้รับเกียรติจากวิทยากรจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะแล้วก็กรมการท่องเที่ยวเนี่ยมาให้ความรู้แล้วก็เทคนิคต่างๆด้วยค่ะทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการดำเนินงานขับเคลื่อนกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรแล้วก็ใช้เป็นแนวทางในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรต่อไปได้ด้วยค่ะค่ะสำหรับแหล่งท่องเที่ยววิถีเกษตรที่ประสบความสำเร็จนั้นนะคะส่วนใหญ่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพด้านการบริหารจัดการท่องเที่ยวค่ะการพัฒนากิจกรรมด้านการท่องเที่ยวการเชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวในพื้นที่ค่ะและการสร้างเครือข่ายชุมชนตลอดจนได้รับการส่งเสริมด้านการตลาดการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องค่ะโดยในการดำเนินงานด้านการส่งเสริมและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยววิถีเกษตรจะเป็นการมุ่งเน้นไปที่การบูรณาการกับหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องนะคะการมีส่วนร่วมของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรและเครือข่ายการใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมค่ะการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตรและการบริการท่องเที่ยวค่ะซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืนค่ะรวมถึงการสร้างความเชื่อมั่นในความปลอดภัยและถูกสุขอนามัยค่ะซึ่งเป็นจุดขายสำคัญในการท่องเที่ยวในยุค New Normal เลยนะคะซึ่งจะสามารถจูงใจนักท่องเที่ยวของคนไทยค่ะให้เดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะซึ่งก็จะเป็นการช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะสอดคล้องกับเป้าหมายและวัตถุประสงค์และการฟื้นฟูเรื่องของเศรษฐกิจและสังคมค่ะอีกทั้งยังให้ผู้ประกอบการและชุมชนค่ะได้ยกระดับคุณภาพการบริการการท่องเที่ยวที่ดีขึ้นอีกด้วยนะคะเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันการท่องเที่ยวค่ะส่งผลให้มีรายได้กระจายสู่เศรษฐกิจฐานรากเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะน้องนิดซึ่งอยากจะเล่าบรรยายถึงบรรยากาศนิดนึงค่ะก่อนที่โควิดจะระบาดนะพี่นุ้ยเคยไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรมันเป็นประมาณ 2-3 แห่งคือเราจะได้บรรยากาศแล้วก็ซึมซับถึงความเป็นวิถีชุมชนแล้วก็เรียนรู้เรื่องการทำเกษตรแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมากเลยนอกจากนี้เนี่ยที่เป็นจุดเด่นก็คือความสะอาดแล้วก็ความร่วมมือของคนในชุมชนนะคะเขาเรียกว่ายังมีความเป็นไทยมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็มีส่วนร่วมกันในสังคมอ่ะซึ่งแบบพอเราไปเที่ยวแล้วอ่ะรู้สึกอบอุ่นมากใช่ก็เวลาที่เราไปท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนี่ยก็คือเหมือนเราได้กลับบ้านพูดง่ายๆก็คือกลับไปท่องเที่ยวบ้านเจอกันเหมือนเป็นพี่น้องกันนะแนะนำเรื่องของไม่ว่าอาหารการเกษตรหรือ
วิธีการทำการเกษตรซึ่งเราก็สามารถนำไปปรับใช้กับพื้นที่การเกษตรของเราได้ด้วยนะอาจจะมีพื้นที่เล็กๆเราก็สามารถนำไปทำได้นะคะน้องนิดเรียกว่าสองเด้งเลยไปเที่ยวได้ทานอาหารอร่อยแล้วยังได้เรียนรู้วิถีเกษตรที่นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ด้วยนะคะก็เดี๋ยวสเต็ปต่อไปก็ต้องรอดูความคืบหน้าว่าจะเปิดให้ท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบเมื่อไหร่นะคะตอนนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมไปก่อนค่ะและมาอีกหนึ่งเรื่องค่ะด้วยความห่วงใยจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมปศุสัตว์ค่ะเน้นย้ำค่ะให้ผู้บริโภคนะคะรับประทานเนื้อสัตว์หรือเนื้อหมูเนี่ยให้ผ่านการปรุงสุกเท่านั้นค่ะน้องเน็ตเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าจะเสี่ยงเป็นโรคไข้หูดับได้ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลนะคะแต่ว่าถ้าเราทานสุกเนี่ยไม่ต้องกังวลแล้วแน่นอนก็คือปลอดโรคแน่นอนนะคะซึ่งโดยปกติแล้วค่ะไข้หูดับนะคะก็จะเกิดจากการรับประทานเนื้อสัตว์หรือเลือดสัตว์ดิบค่ะหรือสุกรสุกดิบๆนะคะมากกว่าค่ะทั้งนี้ค่ะการผลิตสุกรนะคะตลอดห่วงโซ่ที่ควบคุมโดยกรมปศุสัตว์ค่ะจะมีการควบคุมทุกกระบวนการค่ะทั้งในการเลี้ยงในฟาร์มค่ะก็จะอยู่ภายใต้มาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับฟาร์มสุกรนะคะสำหรับฟาร์มขนาดใหญ่และการเลี้ยงในฟาร์มขนาดเล็กตามมาตรฐานค่ะที่เน้นย้ำถึงเรื่องของความปลอดภัยอย่างเข้มงวดค่ะเมื่อออกจากฟาร์มสุกรแล้วค่ะต้องผ่านโรงเชือดที่ได้รับการอนุญาตจากกรมปศุสัตว์นะคะเพื่อให้สามารถควบคุมคุณภาพและการจัดการตลอดกระบวนการได้ค่ะโดยต้องคำนึงถึงความสะอาดและป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อโรคในกระบวนการผลิตอีกด้วยนะคะเพื่อให้ได้เนื้อหมูที่มีคุณภาพปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคค่ะจากนั้นค่ะเนื้อหมูก็จะส่งไปจำหน่ายยังสถานที่ที่สะอาดถูกสุขอนามัยนะคะโดยเฉพาะร้านจำหน่ายเนื้อสัตว์ของกรมปศุสัตว์ค่ะในโครงการปศุสัตว์โอเคนั่นเองค่ะที่ปัจจุบันนะคะมีมากถึง 7,487 แห่งทั่วประเทศเลยค่ะซึ่งทุกแห่งค่ะก็สามารถตรวจสอบย้อนกลับถึงที่มาของเนื้อสัตว์ได้ค่ะตลอดสายการผลิตเลยนะคะว่ามั่นใจค่ะว่าหมูจากฟาร์มนั้นต้องเป็นหมูฟาร์ม GAP แน่นอนค่ะเพื่อให้เกิดความมั่นใจแก่ผู้บริโภคว่าสามารถบริโภคเนื้อสัตว์ที่มีคุณภาพปลอดภัยจากสารตกค้างการันตีโดยกรมปศุสัตว์นะคะและหากเกิดปัญหากับผลิตภัณฑ์เจ้าหน้าที่ของกรมปศุสัตว์ก็สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบย้อนกลับได้นะคะและดำเนินการได้อย่างทันท่วงทีค่ะน้องเน้นค่ะซึ่งในเรื่องนี้นะคะท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์ค่ะท่านสรวิทย์ธานิโตนะคะยังได้ฝากถึงประชาชนด้วยค่ะว่าอย่าตื่นตระหนกนะคะเพราะว่าสามารถป้องกันได้ด้วยการบริโภคเนื้อหมูที่ปรุงสุกอย่างที่พี่นุ้ยได้บอกไปข้างต้นนะคะแล้วก็การรับประทานเนื้อสัตว์ทุกชนิดเนี่ยต้องเน้นปรุงสดใหม่แล้วก็ปรุงให้สุกทุกครั้งที่อุณหภูมิ70องศาเป็นเวลาอย่างน้อย10นาทีขึ้นไปซึ่งจะสามารถฆ่าเชื้อต่างๆได้ค่ะแล้วก็ขอย้ำเลยนะคะถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้เลิกรับประทานค่ะเนื้อสัตว์ที่ดิบหรือสุกๆดิบๆนะคะเพราะว่าจะทำให้เสี่ยงป่วยเป็นโรคไข้หูดับค่ะซึ่งอาจจะทำให้หูหนวกถาวรหรือถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะแล้วก็ยังแนะนำว่าหากมีแผลที่มือนะคะควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสเนื้อสัตว์หรือเลือดสัตว์โดยตรงด้วยค่ะหรือว่าถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้มีความจำเป็นเนี่ยอาจจะต้องสวมถุงมือเพื่อสุขอนามัยที่ดีค่ะเพื่อลดโอกาสเสี่ยงจากเชื้อที่ปนเปื้อนจากแผลที่มือเข้าสู่เนื้อหมูหรือจากเนื้อหมูเข้าสู่แผลได้ด้วยค่ะค่ะก็ถือว่าเป็นการป้องกันเนาะเบื้องต้นในการว่าการปนเปื้อนจากเราทำอาหารก็ควรจะสวมใส่ถุงมือกรณีที่เรามีแผลอย่างที่น้องเน็ตบอกไปนะคะและที่สำคัญต้องปรุงสุกเท่านั้นใช่สุกดิบไม่ได้เลยช่วงนี้ไม่ได้เลยยิ่งมีโรคระบาดแล้วก็เข้าหน้าฝนด้วยก็จะมีเชื้อโรคอะไรปนเปื้อนได้ง่ายแล้วยิ่งช่วงนี้เป็นการแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วยเนี่ยการที่เรารับประทานอะไรแล้วแต่ค่ะจะต้องเน้นถึงความสุกสดสะอาดเป็นที่ตั้งเลยค่ะน้องเน็ตเพื่อที่จะเราไม่รับสิ่งที่ไม่ดีเข้าร่างกายดีกว่านะคะก็ลดเสี่ยงที่จะติดเชื้อโรคจากอาหารที่ทานนั่นเองใช่ค่ะวันนี้เราก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันอย่างครบครันเลยค่ะก็อย่าลืมนะคะติดตามรายการชาวเกษตรอัปเดตข่าวค่ะได้เป็นประจำค่ะทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะแล้วก็อีกหนึ่งรายการค่ะที่ลืมไม่ได้เลยพี่หนุ่ยทุกวันจันทร์ค่ะรายการเกษตรบอกข่าวนะคะโดยท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ 9 โมงเช้าวันจันทร์อีกหนึ่งรายการค่ะและนอกจากนี้ค่ะท่านก็สามารถติดตามรับชมเรานะคะผ่านทาง Facebook กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนอกจากนี้ค่ะเราสามารถติดตามผ่านทางช่องทางอื่นๆได้นะคะไม่ว่าจะเป็น
เว็บไซต์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ YouTube หรือว่า Twitter ค่ะก็สามารถติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆด้านการเกษตรค่ะค่ะแล้วก็ก่อนจากกันในวันนี้นะคะขอทิ้งท้ายกันไปด้วยช่วงจดหมายข่าวเล่าเรื่องค่ะตอนว17ความหลากหลายสู่ตำแหน่งอำนวยการโดยกองการเจ้าหน้าที่ค่ะค่ะก็จะทิ้งท้ายไปก่อนเราจากกันนะคะแล้วก็พบกันใหม่ได้สัปดาห์หน้านะคะเวลา 10 โมงเช้าค่ะกับรายการชาวเกษตรอัปเดตข่าวนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสำหรับความหมายของประสบการณ์ในงานที่หลากหลายนะครับที่สำนักงานกพ.ได้กำหนดออกมานะครับมีทั้งหมด4ข้อด้วยกันหรือเรียกง่ายๆว่า4ต่างนะต่างแรกก็คือในส่วนของต่างพื้นที่ก็จะเป็นในส่วนของอำเภอเขตจังหวัดหรือประเทศที่มีความแตกต่างกันต่างที่2ต่างหน่วยงานนะครับต่างหน่วยงานในที่นี้ก็จะหมายถึงกรมและก็กระทรวงที่มีกฎหมายหรือกฎที่แบ่งส่วนราชการที่ออกมามีเนื้องานที่มีความแตกต่างกันทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออยู่ที่อำนาจอกพ.กระทรวงเป็นผู้กำหนดด้วยต่างที่3นะครับต่างสายงานนี้ก็คือจะเป็นไปตามมาตรฐานที่กพ.กำหนดจะเป็นอำนาจหน้าที่ของอกพ.กระทรวงเป็นผู้กำหนดเช่นเดียวกันนะครับสุดท้ายต่างลักษณะงานนะต่างลักษณะงานเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสายงานหรือว่าหน่วยงานอาจจะเป็นรูปแบบเดียวกันได้แต่ว่ามีการมอบหมายงานในการปฏิบัติราชการที่มีความแตกต่างกันในส่วนของเนื้องานตรงนี้อกพ.กระทรวงก็จะพิจารณามองว่าลักษณะการปฏิบัติงานนั้นมีความแตกต่างกันได้ครับในส่วนของกระทรวงเกษตรหลังจากที่มีหนังสือของสำนักงานกพ.ออกมาในปี 58 นะครับกระทรวงเกษตรก็ได้มีการทบทวนและก็รวบรวมข้อมูลในส่วนของสายงานลักษณะงานจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาจัดทำเป็นข้อมูลนะครับแล้วก็มีการนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองนะครับก่อนที่จะมีการจัดทำข้อมูลอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ประกาศออกมาเป็นประกาศเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2561 นะครับผมแล้วก็ได้มีการประกาศใช้หลังจากมีการประกาศออกมาแล้วนะครับซึ่งเมื่อหลังจากการประกาศใช้แล้วเนี่ยก็จะมีประเด็นข้อหารือจากหน่วยงานในสังกัดมาสอบถามเข้ามานะครับเราก็ได้มีการรวบรวมแล้วก็นำเข้าที่ประชุมอกพ.กระทรวงที่ประชุมอกพ.กระทรวงก็ได้มีมติออกมาให้มีการประกาศแก้ไขเพิ่มเติมในส่วนของ2ฉบับด้วยกันนะครับในฉบับแรกก็จะเป็นเรื่องของการนับระยะเวลาในการปฏิบัติราชการในพื้นที่เขตชายแดนภาคใต้ฉบับที่2ก็จะเป็นในเรื่องการดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มภายใต้กองนะครับซึ่งจะต้องดำรงตำแหน่งก่อนที่หนังสือกพ.ออกมาเมื่อปี 58 ก็จะถือว่านับต่างลักษณะงานได้ทั้งนี้นะครับในเรื่องของการที่กรมจะเสนอมาให้อกพ.กระทรวงพิจารณาเนี่ยจะต้องผ่านอกพ.กรมพิจารณาก่อนแล้วก็จึงเสนอเข้ามาให้กองการเจ้าที่แล้วก็เสนอให้อกพ.กระทรวงพิจารณาต่อไปได้ครับผมตามหนังสือของสำนักงานกพ.นะครับในเรื่องของการสั่งสมประสบการณ์ในงานที่หลากหลายนะครับประเภทอำนวยการเนี่ยสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองเนี่ยก็ได้มีการนำเรื่องนี้เนี่ยมาปรับเข้ากับในส่วนของการจัดทำเส้นทางความก้าวหน้าในอาชีพหรือ Career Path นะครับโดยกำหนดเป็นเกณฑ์ขึ้นมาในการเลื่อนระดับขึ้นไปนะครับโดยในส่วนของแท่งวิชาการนะครับในตำแหน่งระดับชำนาญการเนี่ยขึ้นชำนาญการพิเศษแล้วก็ในส่วนของแท่งทั่วไปชำนาญงานขึ้นอาวุโสเนี่ยจะต้องมีการสั่งสมประสบการณ์เนี่ยทั้งหมด2 หน้างานสำหรับผู้ที่สนใจนะครับสามารถศึกษาข้อมูลได้จากเว็บไซต์สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ www.opsmoac.go.th แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับจะมีแบนเนอร์ในส่วนของการบริหารทรัพยากรบุคคลนะครับคลิกเข้าไปแล้วก็เลือกของหัวข้อข่าวสารแล้วก็ตัวประกาศสลัดคำสั่งนะครับก็จะมีประกาศในส่วนของว17เนี่ยทั้ง3ฉบับเลยก็คือฉบับต้นฉบับแล้วก็มีฉบับแก้ไขเพิ่มเติม2ฉบับนะครับผมรวมถึงจะมีในส่วนของคู่มือของสำนักงานกพ.ที่ปรากฏในลิงก์ด้านล่างนี้ครับผมขอบคุณครับ